็เป็นการเอาโน้ตจากคอร์ด diminished 7มาเล่นนะครับโดยจะมีโน้ต4ตัวนะครับอันนี้จะเป็นแพทเทิร์นเริ่มจากโน้ต B flat 9แล้วสาย4นะครับแล้วก็แท็บแล้วเกี่ยวมาสายเปล่านะครับได้โน้ต B แล้วเกี่ยวมาสายเปล่าโน้ต D แล้วตบนิ้วชี้มาโน้ต F แล้วก็ตบนิ้วก้อยห่าง3 flat มาโน้ต G sharp นะครับก็แล้วข้ามสายมาฟอร์มนิ้วเดียวกันนะที่สาย2มาแท็บโน้ต G sharp นะแล้วเกี่ยวมาสายเปล่าโน้ต B สาย2แล้วตบโน้ต D เฟด3แล้วก็เฟด6โน้ต F นะครับก็เป็นเล่นรวมกัน2อันก็จะเป็นแล้วก็ใช้หลักการเดียวกันย้อนกลับนะเป็นผูออฟสำหรับเดียวกันเลื่อนมานะเลื่อนมา3เฟดก็จะมาแท็บที่เฟด12แล้วเกี่ยวสายเปล่าแท็บโน้ต D แล้วเกี่ยวมาโน้ต D เหมือนกันแล้วตบเฟด6กับ9นะเป็นโน้ต G sharp กับ B ตามลำดับสาย2ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็เล่นรวมกันนะคือเล่นวนไปวนมาได้เรื่อยๆนะก็คือเลื่อนทีละ3เฟดตลอดรวมกันได้ช้าก็เป็นThank you.